สวัสดีค่ะท็อป10เบียนมีใครไม่รักแมวบ้างแมวเป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่ารักที่สุดอินดี้และรักอิสระมากที่สุดในโลกแมวมีส่วนผสมของความสง่าและความสวยงามอย่างลงตัวเหมียว แต่มันมีแมวบางตัวที่น่ารักมากจนสามารถเพิ่มความอ่อนโยนให้กับชีวิตของคุณได้เลยถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ Tinker Toyโอมเพียงทาสแมวจงรักจงหลงข้าซะดีๆมาต่อกันที่เจ้าแมวเปอร์เซียหิมาลายันจุดฟ้าตัวจ้อยนี้เกิดในวันที่ 25 ธันวาคม ปี 1990 รัฐอิลลินอยส์มีเจ้าของชื่อว่าแคทตินาและสกอตต์ฟรอฟที่ชอบใจแมวตัวนี้มากเพราะว่ามันตัวเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้อง 6 ตัวแถมยังได้บันทึกอยู่ใน Guinness World Record เป็นแมวที่ตัวเล็กที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการอีกด้วย Tinker Toy มีส่วนสูงอยู่ที่ 6.99 เซนติเมตรและตัวยาวไม่รวมหาง 18.42 เซนติเมตรเท่านั้นเรียกว่ามันเคยตัวเล็กแค่ฝ่ามือเลยก็ยังได้ซึ่งมันไม่เคยน้ำหนักเกิน 0.6 กิโลกรัมมาก่อนจากคำบอกเล่าของเจ้าของบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นแมวตัวเล็กแต่มันก็ชอบเล่นสนุกอยู่เสมอและสามารถเข้าไปซ่อนอยู่ในที่ที่แมวปกติเข้าไปอยู่ไม่ได้แต่น่าเศร้าที่เจ้า Tinker Toy ตายตอนอายุได้ 6 ปีในเดือนพฤศจิกายน ปี 1997 คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ทำให้มันมีชีวิตที่สั้นลงโถน่าสงสารจังเลยเจ้าแมวน้อย Fish Girlมันได้ตำแหน่งแมวบ้านที่ตัวเล็กที่สุดจาก Guinness World Record ในปี 2012 ด้วยความสูง 15.24 เซนติเมตรน้องเป็นแมวมัสกินจึงมีจุดเด่นที่ความยาวขาที่สั้นกว่าปกติซึ่งทำให้คนคิดว่ามันเป็นลูกแมวไม่ใช่แมวที่โตเต็มวัย Fish Girl เกิดในแคลิฟอร์เนียใต้มีเจ้าของที่ชื่อว่าทิฟฟานีคอลเดอร์การ์ดเป็นนักผสมพันธุ์มัสกินเธอบอกว่าไม่เคยเห็นแมวแบบ Fish Girl มาก่อนมันรู้ตัวว่ามันเองเป็นแมวตัวเล็กแต่ก็ไม่มีปัญหาในการขึ้นที่สูงในบ้านแถมมันยังน่ารักจงรักภักดีและน่าเอ็นดูอีกด้วยแมวตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีในโซเชียลมีเดียตอนที่ Fish Girl ดังขึ้นมาและได้รับการถ่ายสารคดีสกู๊ปหลายตัวด้วยความน่ารักและขนาดตัวที่ไม่เหมือนใครของมันนอกจากนี้คลิปของ Fish Girl ยังอยู่ในอันดับ 5 ที่วิดีโอเกี่ยวกับสัตว์และสัตว์เลี้ยงที่คนดูเยอะที่สุดบน YouTube ด้วยยอดวิว 700,000 กว่าวิวนั่นเอง Pixelเป็นแมวมันสกินอีกตัวที่มีชื่อเสียงขึ้นจากขนาดตัวเล็กของมันและยังเป็นแมวของนักผสมพันธุ์ชาวแคลิฟอร์เนียอย่างทิฟฟานีเคลเดอร์การ์ดคนเดียวกันกับเจ้าของ Fish Girl ถึงแม้ว่าจะเป็นแมวโตเต็มวัยแล้วความสูงจากไหล่ถึงพื้นของพิกเซลกับยาวไม่ถึง 13.46 เซนติเมตรทำให้มันเป็นแมวที่ตัวเล็กที่สุดของสายพันธุ์นี้เจ้าของพิกเซลมั่นใจว่ามันเป็นแมวที่ตัวเล็กที่สุดในโลกและหวังว่าจะได้ตำแหน่งนั้นแต่ในปี 2014 ตำแหน่งก็โดนแย่งชิงไปโดยเจ้าแมวมันสกินอีกตัวนั่นก็คือเจ้าสายนั่นเองพิกเซลไม่ได้รับตำแหน่งจาก Guinness World Record ก็จริงแต่มันก็เอาชนะแม่ของตัวเองอย่าง Fish Girl ได้จากคำสัมภาษณ์ของทิฟฟานีเธอบอกว่าแมวมันสกินได้รับความรักและเป็นแมวนิสัยดีมากและเธอยังบอกอีกว่ามันได้รับความรักจากผู้คนอย่างล้นหลามเลยแต่เธอก็เตือนว่าเราต้องระวังอย่างมากเมื่อเลี้ยงแมวพันธุ์นี้ด้วยความที่พวกมันตัวเล็กมากนั่นเองเพราะเราคงไม่อยากพลาดเผลอไปเหยียบมันเข้านะทรายในปี 2014 เจ้าทรายสุดน่ารักได้รับตำแหน่งเป็นแมวบ้านที่ตัวเล็กที่สุดในโลกจาก Guinness World Record เจ้าแมวตัวนี้เกิดในรัฐออนแทรีโอประเทศแคนาดาและเป็นแมวพันธุ์มันสกินตอนที่มันอายุ 3 ขวบเจ้าแมววัดความสูงจากพื้นถึงไหล่ได้แค่ 13.59 เซนติเมตรเท่านั้นเจ้าของมันชื่อว่าซาร่าแลงเกิลอายุ 25 ปีคนผสมพันธุ์มือใหม่ของแมวเล็กเธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของแมวที่เล็กที่สุดในโลกเพราะว่าในปีหนึ่งจะเลี้ยงแมวพันธุ์มันสกินได้ไม่กี่ตัวเท่านั้นและตอนที่พาร์ทเนอร์คนหนึ่งของเธอมาเห็นและบอกว่าทรายเป็นแมวตัวที่เล็กที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นเลยดังนั้นซาร่าเลยติดต่อไปหา Guinness Record และส่งวิดีโอของทรายเพื่อยืนยันส่วนสูงของแมวที่วัดโดยสัตวแพทย์ข้อเท็จจริงที่น่าฉงนก็คือเนื่องจากขาที่สั้นมากและขนาดตัวปกติทำให้คนเปรียบเทียบเจ้าแมวตัวนี้กับหมาดัชชุนแต่ถึงแม้ว่ามันจะเตี้ยและมีแผลเป็นที่ตา
ทรายก็ร่าเริงแบบแมวขนาดปกติแถมมันยังกระโดดได้สูงไม่เบาเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของมันไม่ปล่อยให้มันเป็นอิสระนะคะเพราะเธอใส่ใจมันมากและเลือกที่จะเลี้ยงมันไว้ในบ้านมากกว่าเรียกได้ว่าแมวลูกเทพก็ได้เลยลิลลี่พุทธมาต่อกันที่แมวที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลกจาก Guinness World Record ในวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2013 เอาชนะเจ้าฟิสเกิลไปได้ด้วยอายุ 10 ปี ซึ่งแทบจะถึงขีดจำกัดของอายุแมวแล้ว แต่ขนาดตัวของมันวัดได้แค่ 13.34 เซนติเมตรจากเท้าถึงไหล่ เจ้าแมวมันสกินตัวนี้เกิดในรัฐแคลิฟอร์เนีย เจ้าของมันคือคิสเทลยางที่เป็นคนดูแลสัตว์เลี้ยงไปพบกับเหมียวเดินหลงอยู่บนถนนตอนมันอายุได้แค่2 ขวบเธอจึงตัดสินใจเก็บมันมาเลี้ยงเธอบอกว่าเจ้าตัวเล็กต้องเจ็บปวดมามากเช่นตอนรอดออกจากช่วงการตั้งครรภ์หรือเหตุการณ์แผ่นดินไหวและความผิดปกติมากมายที่เกิดจากขนาดตัวของมันนั่นเป็นเหตุผลที่คิสเทลคิดว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่พิเศษและเธอทำทุกวิถีทางเพื่อจะโชว์แมวตัวนี้ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจจารึกแมวตัวนี้ลงใน Guinness World Record ผ่านทางเว็บไซต์จากสถิติครั้งนี้ทำให้ลิลลี่พุทธมีคนรู้จักและได้รับความรักมากมายจากผู้คนผ่านโลกโซเชียลมีเดียโอ้โหพลังจากทาสแมวนี้ทำให้แมวหลายตัวมีชื่อเสียงโด่งดังกันได้เลยทีเดียวมิสเตอร์พีเบิลนี่คือแมวที่มีอายุ 2 ปี น้องวัดความสูงตัวได้แค่ 15.49 เซนติเมตร ยาว 48.77 เซนติเมตรเท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่าการทำงานผิดปกติของยีนทำให้พีเบิลหยุดโตก่อนวัยตั้งแต่เด็ก มันอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์ที่รัฐอิลลินอยส์หลังจากดร.ดอนน่าแซสแมนรับมันมาเลี้ยงที่จริงแล้วมันเคยมีรูปที่มิสเตอร์พีเบิลนอนอยู่บนมือคนปล่อยออกมาด้วยแต่คนลือกันว่ามันเป็นรูปตัดต่อถึงแม้ว่าเจ้าแมวเหมียวตัวนี้จะไม่ได้ตำแหน่งแมวที่ตัวเล็กที่สุดในโลกและไม่ได้ลงทะเบียนขึ้นกับกินเนสบุ๊กก็ตามและยังมีเรื่องที่น่าเสียใจก็คือเจ้าแมวเหมียวน่ารักตัวนี้ตายไปเมื่อปี 2007 แฟนคลับบางคนบอกว่ามันเกิดขึ้นเพราะโดนจัดให้ถ่ายรูปข้างลีโอแมวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้วลีโอเกิดหิวเลยกินพีเบิลเข้าไปทั้งตัวทุกคนคิดว่ายังไงกันคะพอจะมีความเป็นไปได้ไหมหรือใครรู้ว่ามิสเตอร์พีเบิลตายกันอย่างไรคอมเมนต์บอกเรากันด้วยนะอิซซี่บิซซี่มีใครที่ดูวิดีโอนี้มาจนถึงอันดับนี้แล้วยังไม่รู้สึกว่าแมวน่ารักกันบ้างไหมไม่น่าจะมีเนอะเพราะยิ่งดูยิ่งหลงรักน้องแมวมากๆเลยและเจ้าอิซซี่บิซซี่แมวเหมียวตัวน้อยนี้ได้ตำแหน่งแมวที่ตัวเล็กที่สุดในโลกจาก Guinness World Record ในเดือนพฤศจิกายนปี 2003 อิซซี่บิซซี่มีความสูง 9.53 เซนติเมตรและความยาวตัว38 เซนติเมตรในตอนที่มีอายุ 2 ปี สายพันธุ์ของอิซซี่บิซซี่ผสมระหว่างแมวฮิมาลายันกับแมววิเชียรมาศหรือแมวสยามเจ้าของอิซซี่เป็นคู่รักจากเวสต์มอนโรรัฐลอสแอนเจลิสสายพันธุ์ผสมนี้น่าแปลกมากโดยเฉพาะแมวพันธุ์ฮิมาลายันซึ่งเป็นแมวพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนว่าสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ฮาวาร์ดด้วยการผสมพันธุ์แมวเปอร์เซียเข้ากับแมวสยามผลลัพธ์ที่ได้คือแมวที่มีขนแปลกไปด้วยสีที่เข้มขึ้นในช่วงปลายเช่นขาและหางต่อให้ดูแปลกก็เจ้าเหมียวก็ยังน่ารักอยู่ดีเนอะพีทนี่เป็นหนึ่งในแมวที่ขึ้นทะเบียนแมวแคระที่เล็กที่สุดจนถึงปัจจุบันคู่กับแมวที่ไม่มีชื่ออีกตัวหนึ่งพีทเกิดในปี 1973 ในบ็อกเนอร์รีจิสซันเซ็กประเทศอังกฤษและเจ้าของมันก็ชื่อแจ็คกี้รีดเจ้าของบรรยายแมวของเธอว่าเป็นแมวที่เสียงดังเจ้าตัวเล็กนี้มีน้ำหนักแค่ 0.3 กิโลกรัมตอนอายุ 3 เดือนซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยเมื่อเทียบกับพี่ๆน้องๆของมันที่ตอนอายุเท่ากันน้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นปีพีทกลับไม่ได้โตขึ้นหรือมีน้ำหนักเกิน 1 กิโลกรัมเลยถึงแม้ว่าจะโตเต็มวัยแล้วก็ตามโอ้ยน่ารักมากๆเลยเนอะบิซซี่เจ้าตัวเล็กนี้น้ำหนักแค่ 0.6 กิโลกรัมและสูงแค่ 16.51 เซนติเมตรเท่านั้นมันเกิดในรัฐฟลอริดาและเจ้าของมันก็คืออาเรียนลินซี่ที่อยากให้แมวของตัวเองได้รับตำแหน่งแมวตัวที่เล็กที่สุดในโลกถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กแต่บิซซี่ก็เป็นแมวสุขภาพแข็งแรงดี
เจ้าของบอกว่ามันเป็นแมวที่กระตือรือร้นและขี้เล่นมากนอกจากนี้มันยังโด่งดังมากจนได้ออกข่าวช่อง CNN และคนดูก็หลงรักเจ้าแมวนี้กันใหญ่บิสซี่เป็นแมวผสมระหว่างพันธุ์มิสกินที่มีจุดเด่นในเรื่องตัวเล็กผสมกับแมวพันทางทำให้บิสซี่มีหัวที่ใหญ่และตัวเล็กเพราะมันมียีนกลายพันธุ์แบบที่คนตัวเล็กมีซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวอีกข้อหนึ่งของเจ้าบิสซี่นั่นเองถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ